คือจะมีกรรไกร2ตัวอยู่นะคะเวลาทำเท็กเจอร์เขาก็จะใช้2ตัวในการทำเท็กเจอร์ถ้าเป็นอาจารย์ปูก็จะเวลาทำเท็กเจอร์ก็จะใช้กรรไกรแค่ตัวเดียวนะคะทั้งตัดแล้วก็ทำเท็กเจอร์ตัวเดียวแต่ของอาจารย์พัดก็คือตัวนึงใช้ตัดนะคะแล้วก็อีกตัวนึงมาทำเท็กเจอร์2ตัวพร้อมๆกันได้เลยก็งานในวันที่12นะคะเทคนิคการตัดซอยการใช้กรรไกรนะคะความคล่องตัวแล้วก็นะคะไม่ใช่ว่าโหอะไรกรรไกรมามากมายอยู่ในมือแต่ทุกตัวที่อยู่ในมือคือใช้ประโยชน์ได้จริงนะคะทุกตัวที่อยู่ในมือนี่คือเอามาทำงานจริงๆนะคะจะได้ไม่ต้องคอยหยิบคอยเปลี่ยนคอยหยิบคอยเปลี่ยนนะคะโอ้พี่ติ๊กคะพี่ติ๊กสวัสดีหิวข้าวเลยใช่ไหมคะหน้าบ้านที่ทำเป็นร้านอาหารนะคะหน้าบ้านทำเป็นร้านอาหารนะก็หลอกขายนักเรียนเนี่ยอัดยายซื้อขนมยายนะไม่ไปไหนอาจารย์ปูหิวข้าวก็ซื้อข้าวกินสุดท้ายแล้วเงินก็เข้ากระเป๋าอาจารย์ปูนะคะสวัสดีค่ะพี่ไพศาลนะคะน้องพี่นายนะพี่นายพี่ติ๊กนะสวัสดีจ้าแก้ทรงให้น้องหน่อยนะคะน้องไปตัดมาแล้วก็เหมือนกับว่าข้างบนมันจะสั้นพอข้างบนมันสั้นปุ๊บมันก็จะไปกดตรงช่วงแก้มเขาอะค่ะแล้วผมมันก็บินออกมานะคะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเก็บรายละเอียดนะคะทำเท็กเจอร์ก็คือจะใช้กรรไกร2ตัวเลยนะคะเทคนิคสับขนานนะคะหรือ parallel texture นะคะสับขนานเพื่อให้กรอบทรงบางลงนะคะจะให้ผมแบบมันตกแบบธรรมชาติแล้วก็ใช้มือหยิบตะกุยขึ้นมาเล็กๆนะคะตอนนี้เป็น3ตัวนะคะเพื่อทำเท็กเจอร์ก็ได้เร็วขึ้นนะคะตรงนี้ก็คือยกเป็นชั้นขึ้นมานะคะเป็นชั้นเพื่อลดกรอบทรงนะคะกรอบทรงก็จะได้เวลาตกลงมาปุ๊บมันก็เกิดเลเยอร์ด้วยนะเพราะฉะนั้นเวลาใช้กรรไกร3ตัวเนี่ยเวลาเราทำเท็กเจอร์มันก็จะเร็วขึ้นนะคะมันก็เหมือนกับกรรไกรฟันปลาที่แบบว่ามี3ซี่ค่ะ3ซี่แต่ว่าเป็นซี่ที่ห่างพอมันเป็นซี่ที่ห่างมันก็เหมือนกับฟันปลาซี่ห่างที่มี3ซี่อะค่ะมันก็ลดปริมาณของการพกกรรไกรเยอะๆได้นะคะแต่ขณะอาจารย์ก็ใช้กรรไกรแค่3ตัวนะคะในการทำงานนะแต่กระเป๋าเขาเนี่ยกรรไกรเพียบฉายาใหม่นะคะอาจารย์พัดกรรไกรเพียบนะคะเนี่ยไม่ต้องพูดเลยอาจารย์ไม่ต้องพูดเลยพูดเองเพราะเสียงอาจารย์มาไม่ถึงเสียงอาจารย์มาไม่ถึงนะต้องใส่อะไรนะต้องใส่ไมค์นะถึงจะมาถึงเนี้ยเลยไหมคะกลืนเลยเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะอาจารย์สับทีปุ๊บกลืนเลยนะสับขนาดสับทีเดียวแบบ2ตัวเลยนะคะแล้วก็สังเกตว่าจะมีลิปปลายออกเล็กๆด้วยนะตรงไหนที่มันแบบกระทั่งกระแทกนะกลืนนะเริ่มหวานคือผมมาแบบว่ามันบินนะคะมันบินบานนะคะบินบานก็ตอนนี้ต้องมาเก็บรายละเอียดให้ซึ่งใจตรงกันเลยนะคะก็เมื่อกี้นี้ก็ตั้งใจว่าจะตัดให้น้องเขาคือตรงนี้แหละเพราะมันต้องดูตามหน้างานว่ามันไปแบบไหนได้เนาะผมทรงนี้ก็คือยก45ด้านล่างนะคะยก45แล้วก็ด้านบนลงมา4เชื่อม45แล้วก็ยกขึ้นมาทำเท็กเจอร์สับขนานเข้าไปนะคะผมจะได้ตกลงมาเป็นธรรมชาตินะคะลักษณะการตัดก็คือทั้งหาความยาวด้วยนะคะตัดหาความยาวออกเล็กน้อยแล้วก็ทำเท็กเจอร์ไปในตัวนะคะอาจารย์ทิ่มแค่ปลายแล้วทิ่มแค่ปลายก็คือกรอบทรงนะคะกรอบทรงชั้นบนนะคะให้มันเจอกันสับลึกปุ๊บมันก็ทำให้กรอบตรงนั้นบางลงนะคะสังเกตดูอาจารย์ก็จะพุ่งขึ้นทีละชั้นเพื่อให้ผมเกิดการไล่เลเยอร์นะคะ
รอบได้ปุ๊บคนนี้ก็เหลือการเก็บรายละเอียดตอนนี้คือการเก็บรายละเอียดนะคะหรือการทำ texture นะคะก็ทำให้ผมเกิดความผิวหวานมากขึ้นนะคะทักทายสวัสดีค่ะสวัสดีคุณอุ้มผางนะคะอุ้มผางไก่ชนนะคะทักทายสวัสดีค่ะพี่ไพศาลคิดถึงเนอะคิดถึงนะเอาใครอยู่ที่ไหนกันบ้างคะทักทายสวัสดีทุกคนนะคะทักทายสวัสดีจันปูมาด้วยค่ะสาไลฟ์สดให้ดูนะคะการแก้งานนะคะสวัสดีพิมพ์สวัสดีกันมาหน่อยเร็วเก็บช่วงข้างบนออกนะคะแล้วก็เก็บช่วงด้านหน้านะคะที่มันดินนะคะอันนี้ก็เป็นสาวเท่แล้วตัดยังไงให้สวยก็คือไม่ต้องใดดีก็ต้องสวยนะอาจารย์ใช่ไหมไม่ต้องใดดีก็ต้องสวยการเก็บรายละเอียดนะคะตัดแบบธรรมชาตินะคะแต่ก็จะเก็บทรงให้เล็กน้อยทรงให้เล็กน้อยคือให้อยู่ประมาณเหมือนกับว่าวันนี้สวยอ่ะพรุ่งนี้ก็ให้มันสวยเหมือนเดิมนะไม่ใช่ให้มันบินกลับมาอีกเหมือนเดิมน่ะคือไปตัดมาแล้วมันบินเป็นแบบสวอนเป็นเป็ดนะคะเหตุผลที่มันสวอนเป็นเป็ดเพราะว่าข้างบนเนี่ยมันสั้นพอข้างบนมันสั้นปุ๊บมันก็ไปกดช่วงชั้นล่างอ่ะพอกดชั้นล่างมาปุ๊บมันก็บินออกมาเนาะสวัสดีค่ะทักทายกันเข้ามาแล้วนะคะหนูอยู่วังน้ำเย็นค่ะสวัสดีวังน้ำเย็นนะคะอยู่ที่ไหนกันบ้างคะอยู่ที่ไหนกันบ้างเดี๋ยวจันจะพาเข้าไปดูนะคะว่าเราผมเขาอยากโศกนะคะผมเขาอยากโศกเท่เลยค่ะเท่แล้วนะเท่แล้วดูทุกครั้งที่ไลฟ์สดเมื่อกี้ต้องขอโทษด้วยนะคะที่จะปูไม่ได้ไลฟ์สดตั้งแต่แรกนะคะตั้งไว้เฉยๆแต่ว่าจะปูขึ้นไปดูงานนะคะไม่ใช่มีแค่ชั้นล่างนะคะยังมีชั้นบนด้วยอยากเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะตอนนี้ออนไลน์คลาสออนไลน์เปิดแล้วนะคะคลาสออนไลน์3ไดเปิดแล้วนะคะท่านใดสนใจเรียนไดฟาร่าไดบ๊อบไดตรงนะคะหรือในเรื่องของการใช้อุปกรณ์ทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวหนีบตัวม้วนหรือการไดนะคะก็จะอยู่ในคลาสของคลาสของไดผมนะคะคลาสออนไลน์แล้วก็ในเรื่องของศาสตร์สไตล์อโรมาคลาสสิกนะคะการนวดผ่อนคลายรีแลกซ์ให้ตรงจุดตรงตำแหน่งนะคะนวดยังไงไม่ให้มันปวดหัวให้มันตรงจุดนะคะแล้วก็การใส่น้ำหนักการทำสปาทรีทเมนต์นะคะให้ลูกค้ารู้สึกผ่อนคลายและรีแลกซ์นะคะก็เปิดคลาสออนไลน์แล้วนะคะเดี๋ยวถ้าท่านใดสนใจนะอินบ็อกซ์ถามอาจารย์ปูมาได้เลยนะคะในคลาสออนไลน์นะทักทายสวัสดีทุกคนนะคะพี่ปกป้องสวัสดีนะคะที่ไฟอ่านไม่ออกต้องขอประทานอภัยนะคะภาษาอังกฤษ FURS นะคะอาจารย์หล่อเท่ค่ะขอบพระคุณมากค่ะนะพี่ยุพาพรนะคะสวัสดีค่ะอยู่เพชรบุรีนะคะพี่เอลซ่านะคะพี่เอลซ่าอยู่เพชรบุรีนะคะอยากเรียนออนไลน์ได้หนีบใช่ไหมพี่ไพศาลเข้าไปในออนไลน์ไปทักทายเลยนะเดี๋ยวน้องจะเข้าไปที่ออนไลน์ให้นะคะเดี๋ยวให้น้องแอดมินทักทายไปนะสวัสดีค่ะบูดาเปสต์นะคะอังการีอังการีสบายดีไหมคะสวัสดีอังการีนะคะสวัสดีค่ะบูดาเปสต์นะบูดาเปสต์ร้อนไหมคะบูดาเปสต์ตอนนี้ร้อนไหมเอ่ยทักทายสวัสดีค่ะอยู่ที่ไหนกันบ้างนะพิมพ์ชื่อมาหน่อยเร็วพิมพ์มาหน่อยว่าอยู่กันที่ไหนจะได้แบบครูจะได้ไลฟ์สดให้ดูเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวครูจะสอนพันแกนแล้วนะคะเดี๋ยวครูจะสอนพันแกนแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวครูจะให้ดูวิธีการพันแกนหลายๆแบบนะคะหลายๆวิธีนะถ้าใครยังอยู่นะคะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะให้น้องเขาเสร็จสมบูรณ์เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวครูจะไลฟ์สดให้ดูอีกครั้งหนึ่งในการพันแกนนะคะวิธีการวางแกนดัดนะคะมีหลายวิธีที่อาจารย์ปูทำอยู่นะคะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันนะว่าอาจารย์ปูมีเทคนิคในการพันแกนดัดผมอย่างไรนะคะก็มีวิธีการวางแกนหลายแบบ
โควิดสงบหรือยังอ่ะที่สิงคโปร์อ่ะที่ไทยก็เริ่มมาอีกแล้วนะโควิดอ่ะใช่ขอบคุณค่ะอ๋อบูดาเปสต์อากาศเย็นใช่ไหมคะที่ไทยฝนตกนะเมื่อคืนฝนตกค้างหลังคาล่วงเมาะแม่ เดินผ่านนี่หยดใส่หัวเมาะแม่เลยค่ะตอนนี้ใดใช่ไหมคะผมเคยยืดใช่ไหมเคยยืดไหมเคราตินใช่ไหมเคยยืดแบบปกติทั่วไปไหมไม่เคยใช่ไหมเขาต้องมาเป็นหน้าไม้อยู่แล้วครูเอาเป็นหน้าไม้ให้เป็นธรรมชาติเลยดีกว่าเอาละตกใจหัวตัวเองนะเอาละไอ้พี่สวอนบินหายไปแล้วนี่ไงอยากให้เห็นว่าพี่เขาแบบว่าหมุนสิคะแล้วเขาเท่อย่างเงี้ยจะให้เขาบินบานได้ยังไงหรอคะเท้าเอวด้วย เหมาะกับพี่เขาแล้วนะเอาหมุนสินี่นางแบบ โอเครู้เรื่องอันนี้เราจะไปไหนกันต่อเอามาไดกันเหมือนเดิมดีไหมทำให้เร็วขึ้นเนาะไดเมื่อวานเนี่ยเอาเข้าเสร็จแล้วเอาออกเลยนะไม่ต้องไดค้างไว้เมื่อวานนี้เราไดค้างไว้ใช่ไหมคะไดม้วนเข้าค้างไว้เสร็จปุ๊บเราถึงจะออกใช่ไหมคะตอนนี้ครูอยากให้พี่ไดออกเสร็จปุ๊บไดเข้าเสร็จปุ๊บไดออกเลยนะแล้วติดกิ๊บไว้ทำให้เร็วขึ้นเท่ไปเลยนี่อะไรนะลูกไดหนีบเลยใช่ไหมแล้วหนูม้วนไปพี่ลิศหรือยังลูกยังใช่ไหมคะเอายังก็ม้วนเลยนะคะอาชีพช่างผมยังโอเคค่ะยังมีลูกค้าช่างผมและลูกค้าจะต้องใส่หน้ากากค่ะโอ้ยอดเยี่ยมเลยค่ะพี่ยอดเยี่ยมเลยพี่ผมเขาสาดไดแพงไหมคะที่ปาก